สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันอาจารย์ก็มาแกะกล่องลองของใหม่ ของใหม่ นะครับ ของใคร ของไทยแสนนะ ของไทยแสน ถือว่าเป็น อาจารย์ ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับปีนี้เลย และผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสำหรับช่างดาวเทียมระดับสูง ได้ สำหรับงานอาคารเลย ครับ นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับดิจิตอลโดยตรง ครับ เลย โดยตรง นะครับมันเป็นอุปกรณ์ตัวย่อขนาดคือเครื่องวัดที่แบบสมบูรณ์แบบครบ ครับ ถ้วนเลย ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์พิสูจน์เป็นคนแกะแล้วกันเนาะ ครับ นะครับอาจารย์เชิญครับ ครับผมขอแกะแบบนี้ ครับ ครับ ขออนุญาตหันหน้า อ๋อ ในการแกะให้กับ ฮะ เพื่อนช่างได้เห็นนิดนึงครับ ครับ อย่างนี้เลยโอเคอะไรสิ่งแรกที่เห็นครับอาจารย์ ก็กระเป๋าโน้ตบุ๊กไม่ใช่กระเป๋า กระเป๋าโน้ตบุ๊กเลยนะ กระเป๋าเครื่องวัดนี่แหละ นี่ นะครับ นะครับ พร้อมสายสะพาย มีสายสะพาย สายสะพายมีซัพพอร์ตด้วยนะครับไม่เจ็บไหล ถ้านั้นผมเอากล่องออกก่อนเนาะ ครับครับ จะได้ไม่เกะกะเอาสายสะพายวางนั้นนี่ก่อน ครับ ให้เห็นว่ามีอะไรบ้าง ก็ นะครับ เป็นอาจารย์เก็บกล่องก่อน เก็บกล่องก่อน กระเป๋านะครับก็สวยหรูผมหมุนให้ดูช้าๆนะครั ครับ บ มีเครื่องหมายไทยแซดนะครับก็คล้ายๆกระเป๋าโน้ตบุ๊กใบย่อมหน่อยนะครับผมแกะละ แกะเลยครับอาจารย์ ก็มีเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะครับเนี่ย อ่า ดังเสียงออกโทรทัศน์แล้วนะครับ นะครับ สายสะพายนี่ใส่ห้อยหิ้วได้ หิ้วได้สำหรับสะพาย อ่า ในการขึ้นบนหลังคาได้ ครับ นะครับในการขึ้นที่สูงก็ห้อยก้านนี้ อืม นะครับ อ่า แล้วสายสะพายเนี่ยธรรมดามีซัพพอร์ตด้วย โอ้มี นะครับ โอ้นุ่มเลยครับอาจารย์ ครับเหมือนกับ ตรงนี้ กระเป๋าโน้ตบุ๊กราคาแพงนะครับ นี่นุ่มเลยนะครับ ครับ เนี่ยนะครับนุ่มเลย นี่ผมก็หยิบ ครับ ออกมามีของอะไรบ้างเอ่ย มี ก็ อะไร เป็น บ้าง อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์โอเคอันนี้ไว้ ครับ สำหรับชาร์จไฟในกรณีที่แบตหมด ครับ สำหรับชาร์จไฟในบ้านนี่ ครับ แกะออกมา1อันเลยนะ นะครับ โอเค ก็ตามนี้ ทำนี่นะครับ ครับ 12 โวลต์อาจารย์ครับ 12 โวลต์ ผมอันอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง ครับ ผมเอาออก ก็ อน หยิบเครื่องมาเดี๋ยว นะค ผ รับ มดูให้หมดก่อนมีอะไรเอ่ย ตัวนี้นะ ก็มีมินิซีดีก็เป็นคงเป็น ตัว แมนนวล เป็นแมนนวลการใช้งาน เป็ ครับ แมนวล ผมเช็ดฝุ่นนิดนึง อ๋อฮะ เช็ดฝุ่นนิดนึงของใหม่สวยงาม นะครับเดี๋ยวผม นะครับ ลื้อดูให้หมดเลยมีอะไรอีก มี ห อะไร เปล่ บ้างตัวนี้โอเค ด้าน ครับ หน้านี่อีกนะค อ๋ รับ อ อาจาร ด้าน ย์ หน้า อ่า อ๋อมีอีกแหม ครับ อ๋อ อ่า ใช้ในรถก็ ตัวนี้ ซิก้าเสียบในรถยนต์นะครับที่จุดบุหรี่ ครับ ครับก็ในการชาร์จ สมมติว่าเรากำลังเดินทางไปหาลูกค้า ครับ เสร็จแล้วก็ลืมชาร์จ ครับแบนหม ก็ ด ดึงเซตนี้มา ครับก็ เสียบ ถือ ชาร์จ ว่า ได้ เป็นเรื่อง เลย ดี นะครับ นะครับ ชาร์จ เพ ได้ ราะไฟรถยนต์ก็ ได้ 12 โวลต์อยู่แล้ว ใช่ครับ ครับ อ่า ตัวนี้ก็คืออ่า เป็นแจ็ค อ๋อ สำหรับที่จะใช้กับเรื่องของการวัดความเข้มแสง อ๋อ ส่วนวัดอย่างไร อันนี้ก็เป็น เนี่ย เรื่องพิ ข เศ อ ษ อ เล นุ ย ญาตจริง ๆ ว่าไม่เคยใช้จริง ๆ แล้ คว รับ ก็ไม่มี เดี๋ยว อุปกรณ์ ค่อย เกี่ยวข้อง ไปอีกระยะหนึ่ง ครับ นะครับจะแสดงดูครับ อ่า ก็ตามนี้ ไม่มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องก็เลยไม่ทราบจริง ๆ นะครับต่อมาครับ อ๋อสาย นี่สาย AV แบบหาง ครับ ม้า หางม้า นะครับ อ๋อมี อันนี้ใช้ในกรณีใช้สัญญาณ AV เข้ามา ครับ ในนี้นะครับ อ๋อมีอีกเส้นหนึ่ง ครับตัวนี้เป็นสาย DC ครับ ที่เสียบออกจากตัวเครื่องเพื่อจะจ่ายไฟเลี้ยงให้กับกล้องวงจรปิด อ๋อ หรืออุปกรณ์ 12 โวล ครั ต์ บ ตัวอื่น คือตัวนี้นอกจากใช้จะกับดิจิตอลทีวี ครับ กับกลุ่มดิจิตอลของ ครับ ทีวีแล้วอ๋อมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆให้นะครับ เป็นพวกแจ็คF8 ตัวหนอนแล้วก็ อาจาร ครั ย์ บ โช เป็น ว์ให้กล้อง เป็น เห็น เป็น นิดหนึ่ง เป็นข้อต่อนะครับขั้วต่อ า เพื่อปรับนะครับ นะ ปรับสาย ตัวนี้ ครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออีกหน่อยครับ อ่ารู้สึกอยู่ด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังอีกโอ้โหมันมีหลาย มีหลาย หลายกระเป๋า อ่า ผมเช็คด้านหลังมีซิปนะครับซิปอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวขอภาพกว้างนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นนะเนี่ยขอภาพกว้างนิดหนึ่งครับพี่เล็กครับขอภาพกว้างนิดหนึ่งครับครับด้านหลังครับตรงนี้ ยังมี ก็จะ อีก มีแผ่นนี่ อะไรฮะอาจารย์เนี่ย ตัวนี้เป็นแผ่นปิดกันรอย โอ้เอาดีแถมให้เลยเหรอ ใช่ครับมีแผ่นปิด ท่านผู้ชมครับ โอ้นี่ผมก็อันนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายรู้แล้วแหมเมื่อกี้หยิบมาไม่รู้จริง ส่วน อ๋อ วิธีแปะอย่างไรเนี่ย ฮะ เราไปสอบถามฝ่ายอะไรนะ
ช่าง ช่าง โทรศัพท์มือถือ ครับไม่งั้นไปเสีย 50 บาท เดี๋ยวไปเสียให้เขาติดให้ ก็ติดให้ 50 บาท เป็นตัวกัน เดี๋ยว รอย ผมลื้อดูอีกที หมดละ หมดแล้วนะฮะ หมดละ อ๋อ นะครับ ประมาณนี้ ครับงั้นผมขอเก็บ ตัวนี้เก็บก่อนนะครับ ขอเก็บ เก็บก่อน นะครับก็มีอุปกรณ์ให้ แล้วก็ ให้ อ่ะ มากมาย ตรงนี้นะครับ ขอปิด โเค ตรงนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอ สวยครับ ภาพม ดูแล้ว นิดนึงครับ นะครับสวย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเป็นอันนี้ อ่า เป็นหนังแบบอะไรเนี่ยเหมือน แหม แบ ผม บ ก็เรียกไม่ถูกคล้ายๆแคปลาอะไรพวกนั้น ลายๆ เหมือน เงี้ย แค ผม ป ก็ ลา เรียกไม่ เลย ค่อยถูกนะ นะ ครับแต่สวย ก็แบรนด์ไทย สวยเท่ครับ นะครับ ก็ อ่า คิ้วได้ ครับหิ้วได้แล้วก็ นะครับ สะพายได้ แล้วก็สะพายได้ สะพายได้ผมชอบก็คือมีซัพพอร์ต อ่า นะครับ support มีรองรับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผม ครับ ขอแยกไว้ก่อนนะอาจารย์เนาะ ครับ นะครับอ่ะตัวนี้สายสะพาย ครับ ทีนี้เดี๋ยวขอโฟมออกไว้ข้างนอกนิดหนึ่งดูอุปกรณ์รวมก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับก็ตามนี้ ซัพพลาย ครับ สำหรับไฟบ้าน อ่า ตัวนี้สำหรับ รถยนต์ ใช้กับรถ ที่ ย เสี น ยบ ต์ ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ จุดบุหรี่ในรถยนต์ เนื่องจากรถยนต์ก็ 12 โวลต์ นะครับ ครับ มีแจ็คสำหรับอะแดปเตอร์ในการเสียบต่อในส่วนของการวัดแสง อ๋อ ซึ่งใช้อย่างไรเนี่ยผู้รู้ลองไปศึกษาดู ครับ นะครับ แล้วก็มีแจ็คหัวต่อให้สำหรับ F Type แบบควิก ครับควิก ไวๆควิก อ่า เป็นเสียบเป็น F Type แล้วก็เสียบกึ๊บเข้าไป ครับ สำหรับ เข้าไป การวัดสัญญาณ แล้วก็นี่เป็นแจ็ค75 โอห์ม ครั แบบ บต่อตรงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย AV สำหรับAV in นะครับ ต่อกับกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ใส่เข้ามาเพื่อเทสกล้อง เปิ ว ด งจ เช็ ร ค ปิด ภาพนะฮะ นะครับ ครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ DC ที่เสียบจากเครื่องรับ ครับ จากเครื่องวัด ครับ ออกไปหาเครื่องรับดาวเทียม หรือออกไปหากล้องวงจรปิด อ่า นะครับ นี่คืออุปกรณ์ส่วนรวม แล้วก็สายสะพายนะครับมาดูอุปกรณ์ภายนอกกันบ้างอาจารย์ครับ ครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับแม่พูดแล้วน้ำลายแตกฟอง โอ้โหเช็ดซะหน่อย เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ จอขนาดนี่น่าจะเท่าไหร่ฮะ7 นิ้ว จอขนาด7 นิ้ว 7 นิ้ว นะครับ ตัวนี้มีพลาสติกแปะอยู่นะอาจารย์นะ อ๋อ มองเห็นเป็นรอยเป็นลายเป็นเส้นเนี่ยอย่าไปต้อง ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจ เพราะมีพลาสติก ใส่นิ่ง ครับ แกะออกปั๊บ ก็ ใส่นิ้ง ปิดกันรอย ปิดกันรอย หน้าจอเข้าไป หน้าจอของใหม่นะครับดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวมจากรอบข้างเลยเหมือนนางแบบเลยอาจารย์ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับเริ่มต้นที่ข้างหลังก่อนแล้วกันเนาะ ข้างหลังก่อนนะฮะครับ เอ่อ เดี๋ยวข้างหน้าค่อยดู ดูข้างหลังก่อน ดูภาพรวมก่อนดีกว่าตัวนี้เป็นอะไรอาจารย์เขาเรียกอะไรซิลิโค ก็ น ซิลิโคนกันกระแทก กันกระแทก กัน นะครับ ก็ นี่มีซิลิโคนกันกระแทก เหมือนกับโทรศัพท์มือถือ กัน นะครับนี่กันกระแทกเลยจะช่วยทำ ก็ ให้ ถือว่า การใช้งานเนี่ย เป็นเรื่องดีเลย เป็นเรื่องความทนทาน ครับ นะครับนี่นะครับดูข้างหลังก่อน อ่า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ครับ นะครับแบตเตอรี่ ซึ่งของไทยสัตก็สำหรับท่านที่ใช้ของแซดลิงอยู่ ครับ นะครับต้องการแบตเตอรี่ก็สามารถที่จะซื้อแบตเตอรี่ของไทยสัตเอามาใช้ควบคู่กันได้นะครับตัวนี้นะครับแกะออกมานี่นะครับ อ๋อเป็นแพ็คนะครับ เป็นแพ็คเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็ ไม่ ใน ได้เป็น แบตเตอรี่เนี่ยนะครับขอดูด้านแบตเตอรี่นิดหนึ่งนะครับสังเกตเห็นนะครับมีแจ็คเสียบ USB อ๋อเนี่ย นี่ ผม ครับ ผมขอดูบ้างผมไม่เคยเห็นอ๋อฮะ อ่า อันนี้ด้วย ครับตัวเนี้ยเป็น USB ขนาดประมาณ1 แอมป์นะครับไฟออกเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องลองเช็คดูอีกทีนึงนะครับ ดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะเสียบจากตัวเนี้ยไปชาร์จ ได้ด้วย ชาร์จอะไรได้ต่อเนื่อง แต่ว่า อ่า ก่อนที่จะเสียบชาร์จเนี่ยต้องลองเช็คเรื่องของโวลต์นิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบไฟ DC ตรงเนี้ย ได้ด้วย เป็นไฟ DC in เสียบเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับครับ โอเคนะค ก็ รับ ดู นี่จาก ดี ด้าน ค ห รั ลั บ ง ท่านผู้ชม นะครับจากด้านหลังนะค ไม่ รับ ได้เป็นฐานก้อนเล็ก นะครับ ๆเนี่ยรวมเป็นแพ็ค ด้านหลังอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ แกะออกได้ อ๋อ นี่นะครับใช้ตั้งแบบนี้นะครับเนี่ยตั้งแบบนี้ อ่า นี่ ไม่ต้องจับให้เมื่อยเลย นะครับใช้ตั้งแบบนี้สำหรับ ค การ เดี๋ยว ที่ ผม จะ ให้ ไป ท่า ตั้ น ง ผู้ช วาม ง ดูด้านนี้ นะครับ จาก เอีย ด้าง นข้าง ทำมุมขนาดนี้นะครับนี่ครับ นะครับแบบนี้เลยนี่จากด้านหน้า นะครับ ด้านหน้ากระจกลายเนี่ยไม่ต้องมาสนใจนะ ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แกะออก ครับ นะครับพับคืนนะครับด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ลำโพง LR ซ้ายขวา โอ้ให้ลำโพง2 ตัว ใช่ครับ แสดงถึงสเตอริโอ นะครับ เลยนะ ตัวนี้มี LED ด้วยอาจารย์
เนี่ยหลอด LED LED เนี่ย อ๋อฮะ เวลาเราไปทำงานในที่มืด สามารถที่จะเปิดไฟให้มันสว่างได้ อ๋อ นะครับมีอะไรอีกข้างหลังหมดละประมาณนี้นะครับข้างหลังนะครับมีรูระบายอะไรก็ต่างๆโอเค มาข้างบน ต่อไปเดี๋ยวดูข้างบนกันนะครับดูด้านบนกันผมหันด้านนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านบนเดี๋ยวขยับมาเป็นจุดๆเลยเอาทั้งด้านนี้ก่อนนะครับขอดูใกล้ๆเลยครับขอดูชัดๆเลยตรงนี้เป็นเดี๋ยวผมดูก่อนนะตรงนี้เขียนว่า LB in นะครับ LB in ก็ นะครับก็สำหรับ สายมาจากไอ้หัว LNB ส เข้า ไต มา ล์ เสียบเข้าตรงนี้ และที่สำคัญก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้รองรับ Extreme ด้วย อ๋อฮะ ครบถ้วนเลย เข้า ตั้ ยุ ง ค แต่ เลย ระบบ 5150 ธรรมดาทั่วไป แล้วก็ LB สำหรับ Extreme ของ Thailand 5150 นี่คือความถี่นะอาจารย์ ใช่ครับ เครื่องรับตัวนี้ก็รองรับเลยทีเดียว 5150 ครับ ใช่ครับต่อมานะครับแจ็คต่อมาตัวนี้เขียนว่า Antenna in ครับ นะครับก็คือใช้สำหรับเสียบสายของดิจิ สาย ตอล อากาศฮะ สายอากาศดิจิตอล สายอากาศดิจิตอลทีวีภาคพื้นดิน ภาคพื้นดินแล้วก็ อ่า DVB-C DVB-C เป็น ก็ ระบบเคเบิล เคเบิล นะครับเป็นระบบเคเบิล จุดนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ 2 ที่ 3 แล้วนะอาจารย์ ใช่ครับ นะแล้วฟังก์ชันที่ ครับ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับ ครับผมต่อมานะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ DC out อ๋อ DC นี่เอาออกไป ก็คือเสียบไฟเลี้ยงออก ครั จาก บ ตัวนี้นะครับออกไปใช้งานนะครับ ครับ ก็โดยแจ็คที่แถมมาให้ขอซูมออกนิดหนึ่งครับซูมออกหนะครับ ครับอ๋อ ตั เสียว บ นี้นะครับก็มีแจ็คสายให้พร้อมนะครับแล้วก็มาเสียบจากตัวนี้เนี่ยเอาไฟ DC ออกมาใช้งา อ๋ น อ ได้เลย ได้ตรงนี้ด้วย นะครับ ไม่ต้องไปหาไฟมา ลบนอกบวกใน ครับ ถ้าเป็นเครื่องรับของไทยเซตที่เป็น 12 โวลต์ก็เอามาใช้ตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรนะ เอาอะแดปเตอร์มา ครับครับ จากตรงนี้ได้ ใช้ไฟตรงนี้เลย ใช่ครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันนี้ โอเคต่อมาครับด้านบนต่อนะ อ่า ตัวนี้ก็คือในส่วนของแจ็คที่ใช้สำหรับวัดขอซูมอินนิดนึงครับ ครับ อันนี้อะไรฮะอาจารย์แดงๆนี่ ตัวนี้ก็คือจุดที่ใช้วัดความเข้มของแสง อ๋อ นะครับวัด อ๋อ วัด สาย รื่อง เมื่อกี้ ขแส ยังไม่ได้แกะ นี่ถอดได้ ครับ เดี๋ยวนะผมถอดออก อ่า ตัวนี้นะครับ ส่วนเขา อ๋อ จะใช้อย่างไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ เดี๋ยว เคย เดี๋ยว วัด เดี๋ยวเราไปลองดูอีกที นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะฮะ ครับ ขอซูมไว้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ให้ดี แล้วตรงนี้นะเขียนว่า HDMI in นะครับ HD in ก็คือสามารถที่จะเสียบภาพจากทีวีโทษที กล่องรับสัญญาณ กล่องรับสัญญาณ ครับ ที่เป็น เข้ามา HDMI เนี่ยเสียบ ครับ เข้ามาที่นี้แล้วใช้ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ อ๋อ นอกจากเป็นเครื่องวัดแล้วเป็นมอนิเตอร์ได้ด้วย ครับ ก็คือจากรีเซิเวอร์ ครับ อ๋อ ใช้ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ monitor ก็ต่อเข้ามาเป็น ใช่ มอ ครั นิ บ เตอร์ครับ ครับต่อมาก็คือเป็น AV in AV in ที่มีให้ก็คือมีสายเป็นแจ็คหางม้าแบบนี้ ครับ นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่เสียบเข้าไปเลย ครับ พอเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยสายเหลืองก็เป็นภาพ ครับ สายขาวก็สายเสียงกับแดงก็เป็น เสียง นะครับ LR ซ้ายขวา นะครับต ค ร รับ งนี้นี่นะครับนี่ครบถ้วนเลยนะครับ อ่า แยกออกก่อนนะครับด้านบนอีกนะครับยังไม่จบตัวนี้เป็นสวิตช์พาวเวอร์ครับอาจารย์ครับ สำหรับ อ๋อ สำหรับ มีสวิตช์ เปิ พา ด วเวอ ปิ ร์ ด ฮะ เปิดปิดเครื่องฉะนั้นเรื่องของสวิตช์พาวเวอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าบางท่านไปลืมเปิดทิ้งไว้ก็แบตหมด แบตหมด แต่ ครับ ถ้าเกิดว่าท่านขับรถไปทำงานก็มีตัวนี้ช่วย ครับ นะครับตัวนี้ อ่าน นะครับ อ่า สายชาร์จจากรถยนต์ ที่ ได้ จุดบุหรี่ อ่าร ถยนต์ฮะมาชาร์จได้ ใช้ชาร์จจากตัวนี้ ถึง ได้ สถานที่ติดตั้งสถานที่ตรวจสอบ ก็ สถาน ได้ ที่ พอ วัด ดีเลย พอดีเลย ฉะนั้นเรื่องของแบตเตอรี่หมด ไม่มีปัญหาแล้ว หมดปัญหาเลย ครับ นะครับนี่ด้านบนหมดแล้วนะครับ ดูซิด้านล่างมีอะไรไหม มีด้านข้างอีกเหรออาจารย์ ด้านล่างไม่มีนะครับ อ่า ด้านข้างนี่แหละ ด้านบน ข้างนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ด้านนี้ไม่มีนะครับ อ่า แล้วด้านข้างนี่แหละนี่มีเหลือด้านนี้อีกอาจารย์ ฟังก์ชันรอบฟังก์ชันทั้งบนทั้ง ขอ ข้าง ซูมใกล้เลยครับซูมอินเลยครับเขาซูมมาใกล้ๆเลยครับโอเคนะครับฝั่งตรงนี้นะครับไล่มาจากฝั่งนี้แล้วกันนะขอฝั่งนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น DC in ก็ DC คือ in จากที่เป็นเสียบเป็นอะแดปเตอร์มา อ่า นะครับก็เสียบเข้าที่นี่ 12 โวลต์อาจารย์ ครับ นะครับแล้วก็ตัว USB ตรงนี้นะครับก็เป็น อ่า ตัวที่สำหรับที่จะเสียบเล่นในกรณีการอัปเกรด
เรื่องของช่องรายการต่าง อ๋อ ๆ อัปเกรดเครื่อง อัปเกรดเครื่อง ครับ นะครับอัปเกรดเครื่อง ครับ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือมี ฝ่ายซอฟต์แวร์นี่ AV out ตรงเนี้ย AVL ก็ใช้สำหรับที่จะเสียบเป็นแจ็คแบบหางม้าเนี่ยนะ ค ค รั รั บบ ออก ต่อเป็น AV ออกไปใช้กับไปแสดงที่จอทีวี ครับ ผ่าน AV ครับ นะครับต่อมาตัวนี้ฝั่งนี้ครับตัวนี้เป็น HD out อ๋อ คือ อันนี้ HDMI out ครับ นะครับ ก็ เอาไปแสดงที่จอทีวีที่พวก ใหญ่ขึ้น มีแจ็คเสียบแบบ HDMI ครับ สามารถที่จะแสดงสัญญาณ ในส่วนของที่เราวัดสัญญาณเนี่ยโช ครั ว์ บ ลูกค้าให้เห็นได้ ครับ นะครับนี่คือความรอบข้างของมัน ครับ นะครับนี่นะครับทั้งหมดนี้ก็โดยรอบข้างก่อนนะ โดยรอบข้าง นะครับ นะ ยังไม่หมดนะครับอาจารย์ ครับ นะครับอ่า ขอดู ข้างห ซู น้าม ก็ เอานิดหนึ่งครับนะครับ ฟังก์ชัน ตรงนี้ เยอะเหลือเกิน นะครับยังไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แกะออกได้นะครับ ผมย้ำแล้วย้ำอีกเดี๋ยวคน ครับ จะบอกเห็นกันทีหลังบอกเอ้ย ทำไมหน้าจอ ทำไมหน้าจอ ดู ลายๆจัง อ่า นะครับนี่ดูมุมนี้ครับดูมุมนี้ดูมุมนี้ใกล้ๆเนี่ยมุมนี้ขอดูมุมนี้ใกล้ อ่า ๆครับ มุมเนี้ยนี่คือที่สำหรับแกะ อ่า ไอ้สติ๊กเกอร์ที่ก็แปะไว้กันเป็นรอย ครับ ออกนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับโอเคนะครับ ครับ ทีนี้ขอดูภาพรวมของตัวนี้หน่อย ทั้ง นะ เครื่อง ทั้งเครื่องนิดหนึ่งครับผมตั้งหน้าจอเอียงตามนี้นะครับโอเค เนี่ยดู นะครับ สง่าสวยเชียว สวยงามนะครับ ครับ โอเคนะโอเคนะครับ ผมเปิดเครื่องนะอาจารย์เปิดเครื่องปั๊บนะครับเดี๋ยวผมลองหันหน้าจอว่ามันจะเป็นยังไง สะท้อนไหม สะท้อนจังเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเครื่องกำลังติดขึ้นมานะครับโอเคนี่ครับ อ๋อเปิด หน้าจ เครื่องมาเปิด เครื่องมาปั๊บเนี่ย ก็ ขึ้นโลโก้ไทยแซดเลย แสดงเป็นไทยแซดออกมาเลย ครับเป็นไทยแซดเลยนะครั ครับ บ ตัวนี้ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ครับ กดปุ่มเมนูนะครับปั๊บนี่อาจารย์ โอ้โหให้ เป็นไง ให้เล่นได้ นะครับ 8 ฟังก์ชัน นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็เข้าเมนูเป็นอย่างนี้ ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปุ่มต่างๆ ว่ามันมีปุ่มอะไรอยู่บ้าง ครับ นะครับ เอาตั้งตัวข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ ตัวด้านล่างก่อนตัวนี้นะครับ ปุ่มเขียนว่า AV แล้วก็ S นะครับ AVS ก็คือเป็นปุ่ม AVS ครับเป็นปุ่มสลับเลือกนะครับเลือกที่จะเป็น AV in แล้วก็ HDMI in AV แล้วก็ TV นะค ครั รับบ ตรงนี้กดซ้ำๆกันมันก็จะเลือก เรื่อง สัญญาณ สลับไป ขา สลับ เข้า มา สัญญาณขาเข้า อ๋อ ตัวนี้ ครับ นะครับนะครับส่วนปุ่ม F1 F2 ครับ F3 F4 ตัวเนี้ยยังไม่ได้ใช้งานอะไร ครับ นะครับต่อมาอีกแถบหนึ่งนะครับขอดูปุ่มอีกแถบหนึ่งนะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับขอแพนอีกนิดหนึ่งครับขอแพนไปอีกนิดหนึ่งครับแพนต่อไปนิดหนึ่งเกินครับโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ปุ่มนี้ลองสังเกตดูนะครับตัวหนังสือเรายังไม่ต้องดูตัวหนังสือนะว่ามันคืออะไรนะครับ เราดูสีของปุ่มก่อนนะครับตัวนี้คือคำสั่งอาจารย์ครับ ครับ มีเหมือน เวลามันแสดงที่หน้า LED จอ เปล่งออกมา ไม่มีครับ เหรอฮะ ไม่มีถ้าหน้าจอแสดงว่าปุ่มสีแดง ปุ่มสีเขียว ปุ่มสีส้ม ครับ แล้วก็ปุ่มสีฟ้า ก็ให้เลือกมากดปุ่มต่างๆ เหล่านี้นะครับ1 2 3 อ๋อ 4 สมมุติว่าปุ่มแดง ครับ เขาให้กดแดงก็คือกดแถบสีนี้ครับนี่คือแดง อ่า ใช้ตัวอักษรแดงก็คือแถบแดงตัวนี้ ครับ วิธีกดนะครับ ถ้าปุ่มแสดงให้กดเป็นสีเขียว ครับ เราก็กดปุ่มนี้ครับที่เป็นตัวอักษรสีเขียว ครับ ครับถ้าเป็นสีส้ม ครับ ก็ปุ่มนี้ครับแล้วก็ถ้าเป็นปุ่มสีฟ้าก็คือปุ่มนี้ ครับ ใช้เยอะเนาะอาจารย์เนาะ อ่า เดี๋ยว ก็ เรื่องของฟังก์ชันการทำงานรายละเอียดการใช้งานน่ะเดี๋ยวดูคลิปตอนต่อไป ครับ นะครับในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ ครับ ทีนี้นี่คือส่วนหนึ่งของปุ่มนะครับ แล้วก็ไฟแสดงสัญญาณดูฝั่งนี้นะครับ มีไฟแสดงสัญญาณนี่เป็นไฟ power ครับ นะครับก็เป็น ก็ แสง เขียน สีแดง ก็ชัดเจน ครับส่วนตัวนี้ต่อมาก็เป็นไฟฮอกับเวอร์ อ่า ถ้าเป็นฮอนี่จะเป็นไฟสีแดง อ๋อ ถ้าเป็นเวอร์จะเป็นไฟสีเขียว ในจุดเดียวกัน ในจุดเดียวกัน อ๋อครับ ต่อมาก็คือตัวไฟแสดงเรื่องของ 22K ครับ อ่อน โอ้โห หรือ off แสดงขนาดนี้เลย แสดงเป็นหลอด ครับ LED ด้วย ครับ นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือตัวไฟแสดงการล็อกของสัญญาณ
อ๋อ ต่อมาก็คือเป็นไฟเรื่องของแอนเทนานะครับ โอ้อย่างนี้ใช้ง่าย เพราะว่า ครับ ชัดเจน ครับแล้วก็ไฟตัวนี้จะเป็นสีส้ม ครับ ในขณะที่มีการชาร์จจะแสดงไฟสีส้ม อ๋อ นะครับเมื่อชาร์จเต็มแล้วก็ อ่ามั มันจะแสดงอีกหนึ่งสถานะครับ นะครับดูภาพรวมก่อนครับซูมภาพรวมก่อน ครับ เยอะไหมอาจารย์ ไม่เยอะมันทำความเข้าใจง่าย ทำความเข้าใจง่ายนะครับด้านบน ศึกษา ที่ปุ่ม สักหน่ นี้ อย ก็เหมือนรีโมททั่วไปนะครับเหมือนรีโมททั่วไป อ่า นะครับก็กดปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา ครับ กดโอเค โอเค ลักษณะเหมือนรีโมทที่เราใช้กันอยู่ ครับ แล้วนะครับโดยทั่วไปนะครับแถบลงมาด้านล่างครับปุ่มเมนู อ่า นะครับปุ่มเมนูตรงนี้ก็เหมือนทั่วไป ครับ นะครับอย่างในขณะนี้ที่เรากดเมนูขึ้นมาก็กดปุ่มนี้ ครับ ปุ่มออกก็คือ exit อ่า นะครับอันนี้ก็ 1 2 3 4 ปุ่ม number นะครับ Info ปุ่ม info ก็คือปุ่มแสดงความแรงสัญญาณ ปุ่มแสดงข้อมูล ครับ นะครับแล้วก็มิวเวลาเราวัดสัญญาณเจอสัญญาณดังปี๊ด อ่า อะไรอย่างเงี้ยเรารำคาญเราก็ ครับ กดปุ่มมิวซะ ครับ นะครับนี่คือปุ่มต่างๆเนาะ ครับ นี่คือปุ่มทั้งหมดนะครับขอภาพรวมครับเอาละนะครับอาจารย์ครับ ครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อ่า นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก่อนที่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราขอพูดถึงเรื่องของเครื่องรุ่นเก่าของแซดลิง ครับ กับเครื่องรุ่นใหม่ที่ผลิตโดยไทยแซดร่วมกับแซดลิง ครับ ต่างกันอย่างไร ครับ นะครับอาจารย์ครับ จริงๆ แล้วเครื่องวัดตัวนี้เราตั้งใจจะเอามาขายตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ผ่านมาประมาณปีกว่าครับอาจารย์ เครื่องเพิ่งมาถึง อ่า อาจารย์ทราบไหมครับว่าเพราะอะไรถึงได้ ไม่ ช้า ไม่ทราบอะ เพราะเรารอการพัฒนา อ๋อ เราพัฒนาร่วมกับแซดลิง ครับ ทำไมว่าอย่างนั้นก็คือเราได้แจ้งข้อมูลไปทางแซดลิงนะครับว่าเครื่องวัดที่เอามาขายอยู่เนี่ยมันติดขัดปัญหาอยู่ ครับ นะครับในเรื่องของการวัดสัญญาณอย่างเช่น วัดสัญญาณที่มีความแรงสัญญาณมากๆเนี่ยมันน็อก อ๋อ แล้วก็ฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ เรื่องความถี่เหรอหรือยังไงฮะ มันเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ ครับเรื่องของฮาร์ดแวร์ ครับ แล้วก็ส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราต้องการเพิ่มเติมก็คือว่า ในส่วนของ Satellite TV เนี่ยเราขอให้เพิ่มในส่วนของ Bit Code ได้ไหม อ๋อ Bit Code ก็คือการเข้ารหัสในส่วนของทีวีไทยของเรานี่แหละ ครับ นะครับเครื่องตัวนี้ถอด Bit Code ได้ด้วย ครับ รับชมภาพได้ด้วย ครับ นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็เราก็พูดคุยกัน อ่า นะครับก็คือทางแซดลิงเนี่ยเขาส่งทีมวิศวกรเข้ามาที่เรา ครับ เขาบอกของเขาไม่มีปัญหา แต่พอเขามาหาเรามาได้เทสมาได้ทดสอบกับเราเขาถึงได้รู้ว่าของเขายังมีปัญหาอยู่ อ่า นะครับสำหรับรุ่นเก่าๆเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ อ่า แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ครับ ที่ผลิตโดยไทยแซดร่วมกับแซดลิง อ่า นะครับนี่ถือว่าเป็นเครื่องรับที่เครื่องวัดสัญญาณที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับไทยแซดนะครับมีสิทธิ์ขายเฉพาะไทยแซดเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่พัฒนานะครับเรื่องของความแรงสัญญาณเนี่ยเชื่อถือได้ เพราะว่าผมเอาความแรงสัญญาณของเครื่องวัดที่หลักแสนเนี่ย ครับ เอามาเทียบกับเครื่องนี้ ให้ได้สัญญาณที่ไม่โอเวอร์ให้ได้ตามความเป็นจริง อ่า นะครับซึ่งตัวเดิมๆเนี่ยมันโอเวอร์เกินไป ครับ เมื่อโอเวอร์กันไปเนี่ยมันดูแล้วมันจะถ่ายทอดความเขาเรียกว่าความเป็นจริงน้อย ครับ ฉะนั้นเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องของการวัดสัญญาณควรจะได้ความเป็นจริง ครับ ค่า dB ไมโครโวลต์ควรจะใกล้เคียงกันมาก ครับ ๆ เดิมทีเนี่ยต่างกันเป็น10กว่า dB อ๋อ ต่างกันเยอะเลย อ่า นะครับแต่ตัวนี้ได้แก้ปัญหามา เกือบทั้งหมดเลยนะครับเกือบทั้งหมดที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับนะครับมาดูเรื่องเมนูหลักๆกันก่อนนะครับว่าใช้วัดอะไรบ้างนะครับเมนูแรกเลยนี่คือตัวนี้นะครับไม่ต้องซูมเข้ามานะครับดูภาพรวมๆเลยนะครับตัวนี้Satellite ครับ Satellite นี่ก็ใช้วัดเรื่องของดาวเทียม ครับ นะครับทั้ง C band และก็ KU band ครับ แล้วก็ใช้วัด Extreme ของ Thaiset ได้ด้วย อ่า นะครับรองรับฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ ครับ ได้ทั้ง S Standard Def ครับ แล้วก็ High Def ครับ ก็เครื่องตัวนี้ได้ทั้งหมด ครับ แล้วก็ฟังก์ชันการวัดสัญญาณเนี่ยไม่ได้เป็นฟังก์ชันในลักษณะของแบบเครื่องวัดอำนวยความสะดวกแบบที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปธรรมดา ครับ ที่ราคา 2,000 3,000 บาท พวกนั้นจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเป็นลักษณะทีวีบวกกับเครื่องรับดาวเทียมมาต่อกันเท่านั้น ครับ แต่สำหรับเครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องมือวัด
สัญญาณโดยตรง ครับ นะครับมีวัดค่าความผิดพลาดนะครับวัดความเออร์เลอร์ของระบบของสัญญาณ ครับ อย่างเช่นค่าการ modulation error ratio เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าค่าเมอร์เป็นยังไง ส่วนเรื่องของการใช้งานเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดนะครับเราจะบอกเรื่องของการใช้งานนะครับมันมีค่าความผิดพลาดอะไรต่างๆ เยอะเลยในนั้นฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะบอกความเป็นจริงว่าเฮ้ยระบบของเราเนี่ยติดขัดเรื่องอะไร เวลาเราไปตรวจสอบระบบดิจิตอลทีวีระบบ Satellite TV นะครับแล้วก็ CATV ที่เป็นเคเบิล ครับ ด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับขนาดจอเท่าไหร่นะอาจารย์นะ 7 อีกครั้งห นิ้ นึ่ ว ง7 นิ้วสีสัน ครับ สวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับสี ครับ สวย ก็ งาม ชัด นี่คือ ใหญ่ ตัวเมนู พอ แรกนะครับ ครับ ทีนี้เมนูเนี้ยถ้าสมมติว่าเราจะใส่บิสโค้ดเอง ครับ สามารถใส่ได้นะครับก็กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดปุ่มเมนูออกก่อนนะวิธีการใส่บิตโค้ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับกดปุ่มเมนู แล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับปั๊บก็จะมีฟังก์ชัน โม การใส่บิสโค้ด ครับ นะครับมีฟังก์ชันการใส่บิสโค้ดส่วนใส่อย่างไรเดี๋ยวอธิบายความในเรื่องของการใช้งานอีกครั้งหนึ่งกด exit ออก ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการนะครับกดปุ่มเมนูนะครับกดปุ่มเมนู1ครั้งปั๊บแล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับ1ครั้งนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของบิสโค้ดช่วยซูมอินนิดหนึ่งครับเขาซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับนี่ก็คือในส่วนของ Biscode ซึ่งเครื่องรับเครื่องวัดสัตว์ลิงก์ตัวอื่นๆทำไม่ได้ ครับ อาจารย์ครับ ครับ ตัวเนี้ยเครื่องวัดสัตว์ลิงก์ตัวอื่นไม่มีนะครับ จะมีแค่เฉพาะในส่วนของไทยแซเท่านั้น ครับ บางท่านบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นนี่ที่จะต้องมี Biscode ครับ อา อ จาร ธิ ย์ บายไงอาจารย์ อาจารย์ว่ายังไง นั่นเดียวต้องให้อาจารย์อธิบายแล้วอธิบายไง เรื่องของ Biscode เนี่ยมันเป็นความรู้สึกอาจารย์ คือบางทีเราวัดสัญญาณได้อะไรได้ใช่ไหมครับ ครับ มันมีแต่สัญญาณ แต่มันไม่มีภาพ ครับ อาจารย์รู้ไหมครับว่าช่องนั้นนะถูกต้องไหม ไม่รู้อะ ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ โอเค ปล่า ใช่ความถี่นี้ ใช่เปล่า สมมติ มี ใช่เปล่า อาจารย์ครับเคยมีเพื่อนช่างไปตั้งดาวเทียมผิดดวง อ่า ครับ ประจำ สัญญาณมาแล้ว ประจำ แต่ปรากฏว่าไม่มีภาพ ครับ โชว์ไม่ได้ก็ ครับ เราก็บอกไม่ได้ อ่า แต่พอมีบิสโค้ดสมมติว่ามันล็อกเข้าบิสโค้ดในส่วน ครับ ของไทยคมเราเนี่ย ครับ ถ้าเราวัดสัญญาณเจอปั๊บช่องนี้ช่องอะไรช่องไทยรัฐ อ่า เราเปิดดูที่ไทยรัฐจริงไหม ภาพออกมาเห็นชูวิทย์กำลังตีแสกหน้าเลย อ่า อ่า นะครับexit ออกนะครับ เดี๋ยวดูเมนูต่อไปนะครับ เอาเมนูหลักๆก่อนนะครับ ขอซูมเอานิดหนึ่งครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ เมนูตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ DVB T ก็ T2 ดิจิตอลทีวีภาคพื้นดิน ครับ ครับ ดิจิตอลทีวีภาคพื้นดินนะครับกสทช ใช้บ้านเราใช้ T อะไรครับอาจารย์ T2 ครับ T2 ตัวนี้รองรับ T2 แล้ว อ่า แล้วก็ DVB-T ตัวนี้ก็รองรับด้วย อ๋อได้ ได้ทั้ง ด้วย T แล้วก็ T2 ครับ นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันการวัดสัญญาณที่ครบถ้วนเลย ดูว่าลักษณะของสัญญาณส่งมาเป็นแบบไหนวิดีโอ PID Audio PID ดูความเออร์เลอร์ในส่วนของการผสมสัญญาณดูเรื่องของการ modulate นะครับ ดูได้หลายอย่างมากนะครับดูได้หลายอย่างมาก ซึ่งเพื่อนช่างต้องได้ใช้ ครับ ถึงจะเห็นนะครับในส่วนของตัวT2 แล้วก็ตัว T ตัวนี้ได้ทั้ง T แล้วก็ T2 ครับได้ทั้งสอง นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยระบบอาคารต่างๆ เริ่มปรับเปลี่ยนระบบการส่งสัญญาณเป็น ดิจิตอล จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะค ครั รับบ ตอนนี้มีดิจิตอลเป็น Satellite TV ดิจิตอล ครับ ถ้าเป็นไทยแซก็ Satellite TV ดิจิตอล ครับ ผ่านระบบ Extreme ครับ นะครับ อันนี้โอ้โหประหยัดสุดๆอาจารย์ นะ นะครับลงมาหลายตึกแล้ว อ่า ต่อมาก็คือดิจิตอลทีวีที่มีอุปกรณ์ขาย ซึ่งถ้าเป็น DVB T2 เนี่ยมันแพง ครับ นะครับระบบในอาคารเขาจะหันมาส่งเป็น DVB-T อุปกรณ์มันถูกลงหน่อย อ๋อ นะครับฉะนั้นระบบที่เรามอดเองส่งเองอย่างเช่น ช่องรายการมาจากกสทชกี่ช่องนะอาจารย์นะ
ก็26 ช่อง ประมาณ26ช่องที่หัด ครับ นับกันนะครับ 26ช่อง ถ้าเราอยากได้ช่องการ์ตูนเพิ่มได้ช่องลิเก อ๋อ เพิ่มได้ช่องต่างชาติเพิ่มสมมุตินะครับ เราก็ใส่มอสดิจิตอลเข้าไปเลย อ๋อ พอเพิ่มมอสดิจิตอลเข้าไปปุ๊บลูกค้าลูกบ้านเนี่ยที่มีทีวีดิจิตอลอยู่แล้ว อ่า ก็จูนดูได้เลย ครับ แล้วถ้าลูกบ้านไม่มีทีวีดิจิตอลล่ะอาจารย์จะทำยังไงซื้อกล่องเพิ่มได้เล กล่ ย องเพิ่มมา นะครับเอาละนะครับเมนูนี้นะครับเมนูต่อไปครับ เมนู อ๋อ ตัวนี้เลยครับ อันนี้ DVB-C ก็เคเบิล เป็นเคเบิลทำไมถึงบอกเคเบิลระบบของการส่งมันมี DVB-T ครับ DVB-T2 อันนี้เป็น ครับ เวอร์ชันล่าสุด ครับ นะครับแล้วก็ DVB-C ก็คือเป็นเคเบิลท้องถิ่น หรือเป็นเคเบิลที่เขาส่งระบบด้วย DVB-C ครับ นะครับตามโรงแรมต่างๆเนี่ยจะนิยมใช้ DVB-C อ่า นะครับเพราะว่า DVB-C เนี่ยมันกินพื้นที่ในการจัดส่งเนี่ยประหยัดกว่า ครับ ประหยัดกว่าเพื่อนเลย ครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ อ่า นะครับก็เครื่องวัดตัวนี้สามารถมองเห็นได้ ได้ ครับ นะครับตัวนี้นะครับต่อไปครับหลักๆก่อนนะครับนี่ข้อมูลโปรแกรมนะครับเราไม่ได้ดูอะไรละเข้ามาตรงนี้ exit ออกนึงครับเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับปั๊บเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับเมนูนี้นะครับครับเมนูนี้นะฮะกดโอเคเข้าไปนะครับปั๊บอาจารย์ครับเมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้วัดสัญญาณทีเดียวพร้อมๆกันเนี่ยได้ถึงกี่ความถี่ละเดี๋ยวผมนับนะ1 2 3 4 5 6 7ได้พร้อมกัน ความถี่ 8ความถี่ โอ้ นะครับพอดีแบตจะหมด ครับ ตัวนี้ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาแบตหมดเนี่ยมันจะมีการเตือนแบตหมดด้วย ครับ นะครับซึ่งเวอร์ชันเก่าไม่มี ครับ นะครับขออนุญาตผ่านเลยแล้วกันนะครับ exit ออกนะครับกดเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการวัดแสงตรงนี้นะครับเรื่องวัดแสงแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นไฟล์หนังไฟล์ภาพเรื่องอะไรนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะตัวนี้ก็ทั่วๆไป ครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือการตั้งค่าระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของวิธีการใช้งานในรูปแบบต่างๆนะครับ ครับ สำหรับเครื่องรับรุ่นนี้แบบละเอียดเลย ครับ แล้วก็จะบอกถึงว่าฟังก์ชันชื่ออะไร ครับ หมายถึงอะไร ผมจะพยายามบอกให้ลึก เพื่อที่จะเพื่อนช่างจะได้เข้าใจแล้วก็ใช้เครื่องนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างนี้ ครับ เพื่อนช่างซื้อไปแล้วก็ดูจากคลิป เป็นคลิปเป็นตอนๆเลย ไม่ต้องไปเปิดแมนนวลกระดาษ เปิดแมนนวล หรือไม่ ยาก ต้องใส่ าจารย์ แผ่นในมินิดิส ยาก แล้ว เลยครับยากเลย ครับ เอาเป็นว่าจริง ๆ จังๆก็คือเต็มประสิทธิภาพตรงนี้เลย ครับ นะครับก็สำหรับการแกะกล่องของไมค์อาจารย์เป็นไงวันนี้ ก็ฟังก์ชันมันเยอะนะ เยอะครับ ใช้ได้หลากหลายแล้วก็ ใช่ครับ ครอบคลุมแล้ว อ่า ทั้ง Satellite TV ทั้งผู้ทีวีดาวเทียม ครับ ทีวีภาคพื้นดิน ครับ แล้วก็เคเบิลทีวี ครับ นะครับก็แล้วก็ยังกล้องวงจรปิด ยัง ได้ มาก ล้อง ผสมอะไรได้อีก วงจปิ นะค เดี๋ รั ย บ วจะเทสให้ ครับ ทดสอบให้ดู ครับก็ถือว่าช่างก็มีตัวเดียวใช้ได้ทุกอย่าง ครับ ครับครอบคลุมหมดแล้ว อ่า ครับ ก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แบบในการนำเสนอรูปลักษณ์ภายนอกข ครั อบ งตัวแซดลิงตัวนี้ ครับ อาจารย์ค่าตัวตัวนี้ อยู่ที่ 15,900 บาท ครับ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 15,900 คือไม่ต้องไป บาท ซื้อเครื่องเป็นแสน ไม่ต้องครับ ใช้ตัวนี้เล ตั ย วนี้ก็ใช้ได้ เพราะค่ามาตรฐานเนี่ยเทียบแล้ว ครับใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงกันแล้ว ครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ยเครื่องเป็นหมื่นนี่ค่าจะได้เท่ากับเครื่องเป็นแสนหรือเปล่า ครับ เท่ากัน ไม่เชิงเท่ากันครับใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงกันครับ อ๋อ ใกล้เคียงกัน ครับ นะครับในส่วนของเรื่องของราคา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งไปนะครับก็คือ ครับ เรื่องของการผ่อน เอา ผ่อนชำระ อะไรนะอาจารย์มีผ่อนอยู่เหรอ มีผ่อนด้วยค โอ้ รับ โห มีผ่อนด้วย ส่วนวิธีการผ่อนอย่างไร เดี๋ยวจะบอกเพื่อนช่างเพราะว่ามีเพื่อนช่างหลายท่านอยากได้ ครับ มีเงินผ่อนไหมครับอาจารย์ อ๋อ ผมว่ามีครับ ครับ นะครับตามที่ผมรับปากเอาไว้ว่าจะต้องมีระบบเงินผ่อนด้วย ครับ เพื่อนช่างจะได้พัฒนากันทั้งประเทศว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ช่างฝีมือนะครับช่างติดตั้งจานดาวเทียม ช่างทำระบบดิจิตอลทีวีมีเครื่องที่อ้างอิงได้นะครับมีความมาตรฐาน ครับ นะครับสำนักงานเขตพื้นที่ที่เขาส่งดิจิตอลเนี่ยเขายังมีตัวนี้ใช้วัดในพื้นที่เลย อ๋อ เพราะว่าถือว่าเป็นราคาที่มันย่อมลงมา ครับ นะครับถ้ามีเงินผ่อนด้วยผมว่าเพื่อนช่างน่าจะได้พัฒนากันเพิ่มขึ้น ครับ เยอะเลยขอบคุณอาจารย์วันนี้ ครับ มากๆเลยนะครับ ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่
ได้เล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวเรื่องคลิปในการใช้งาน ในรายละเอียด ติ นะ ตม อาจารย์ ต่ไป นะ นะครับ ก็จะมีต่อไป ใช่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค ค รั รับ บ